ดีพ่อแม่พี่น้องช่องซีมอนเอ็นเอลชาแนลมื้อนี้ข้อยสิพาพวกเจ้ามาเก็บมาบักยมฝรั่งพี่น้องผลไม้ผลไม้ในประเทศฮอลแลนด์เอาไปกินสมพี่น้องคือยังบักยมบาดเฮาเลยดกดกพี่น้องจ๋าพุ่นล่ะดกคักดกแม่แม่ซีมอนสิเก็บไปกินสมรสชาติก็สิสมๆหวานๆแต่ส่วนมากคือสมน้ำน้ำหนาพี่น้องเมื่อดิบๆเพิ่นเสียสมคักสมแน่ชิมรสชาติพี่น้องสมจี๊ดจี๊ดบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเลยพี่น้องจ๋าดกคักดกแน่เกี่ยวตะนุยไงพี่น้องปลูกได้ปีเดียวพี่น้องเอ้ยดกคักยามเวลามันสุกมันก็สิหวานหวานจักหน่อยหวานหวานสมๆคุณพี่น้องต้นนี้ปลูกได้ปีเดียวพี่น้องหาเก็บหน่วยอ่อนอู้ดกๆพี่น้องเอ้ยเป็นตามกิ่งพี่น้องเป็นผุ่มเป็นพ่วงพี่น้องจ๋าเอาไปดองกับแซ่บพี่น้องมีหอดน้ำด้วยพี่น้องจ๋าพุ่นน้ำเลี่ยมเลี่ยมได้จำนี้แล้วพี่น้องร้ายแล้วกินรอบดึกพี่น้องดกจืมกืมเลยพี่น้องจ๋าผลไม้ป่าข่อยว่ามันผลไม้ป่าดอกพี่น้องเอ้ยเป็นผลไม้มาจากไสลูกบุรุษพี่น้องข่อยลืมซื้อ มาเด้อมาเด้อตามมาอีกอันนึงพี่น้องพี่อีกชิ้นนิดนึงอันนี้ก็สมๆเหมือนกันพี่น้องจ๋าบ่ทันให้สุกถ้าสุกจะสีแดงสมๆฟาดๆข้าวเป็นอะไรเนี่ยถ้าแม่นว่าไก่สุกจะเป็นสีแดงเป็นปุ่มท้วงพี่น้องปลูกไว้มาเด้อแม่ซิมอนจะกินสมอ่างนะล้างทำความสะอาดก่อนพี่น้องจ้าเก็บมาแล้วก็ต้องล้างทำความสะอาดสักหน่อยนึงก้อนสีไปผสมใส่พริกน้ำปลาน้ำปลาสักหน่อยนึงอจอจอแล้วก็สำหรับกินพี่น้องจ้าผสมกับซิมี่น้ำปลาอาจอจอสักน้อยหนึ่งพี่น้องน้ำปลาเสร็จกับพริกป่นมากินเผ็ดกับเส้นละลายเลยพี่น้องป่นพริกป่นใส่พริกป่นยั่วๆจ้าตัดด้วยน้ำตาลพี่น้องน้ำตาลเด้อพี่น้องจ้าน้ำตาลซอสใส่หวานๆสมๆเผ็ดๆผงนัวล่ะผงนัวพี่น้องเจอผงนัวอาจอจอใส่ผงนัวจักน้อยหนึ่งจุดพี่เลวคนเหรอพี่น้องพายมือเดียวคนเหรอพี่น้องเจอน้ำลายแตกน้ำข่อยวะเสร็จแล้วเราก็มานั่งกินน้ำกันนะจ๊ะเสร็จแล้วพี่น้องจ๊ะก็ขอบคุณนะจ๊ะที่เขามาชมแม่ซิมอนสิกินโชว์กินสมโชว์พี่น้องแล้วพี่น้องเสียงลูกเจียวๆสักหน่อยหนึ่งหลังบ้านจะซิมให้เบิ่งเด้อพี่น้องบ่ซิมดอกพี่น้องกินซะเลยโอ้โหสมดีครับพี่น้องจิตจ้าจิตจ้าค่ะสมก็แซ่บคักแซ่บนี่สนามปลา
ลังแซ่บพี่น้องจ้ะซีมอนอยากนำก็เลยไปเก็บมาให้จัก 2-3 หน่อยซีมอนมากินของสมเพื่อกันจ้าพี่น้องบุได้มักสมจัดเลยพี่น้องกินพร้อมรับตาครั้งหนึ่งพร้อมเส้นน้ำปลาโอ้ยสดกรอบเปรี้ยวอย่าระบายหลบดึกพี่น้องคำสุดท้ายพี่น้องคลิปวิดีโอกินโชว์กินสมพี่น้องจ้าของมักของชอบเมสซี่มันก็ขอบคุณสุภูสุคนได้จ้าที่เขามารับชมมากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่ซิมอนด้วยจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซิมอนช่อง NL Channel ด้วยค่ะเด้อบ๊ายบายขอบคุณค่ะที่เขามารับชม